iPad mini 6 ยังคุ้มอยู่ไหมในราคา 19,900 บาทที่หน่วยความจำ64 จิกจากการที่ผมเนี่ยใช้งานมา 1 ปีเต็มนะครับถ้าเกิดให้พูดถึงเรื่องสเปคและการใช้งานทุกอย่างที่ว่าคุ้มแล้วเนี่ยมันยังคุ้มได้มากกว่านั้นอีกนะครับถ้าเกิดเราพูดถึงการนำ iPad mini เนี่ยไปตัดต่อในโปรแกรมไม่ว่าจะเป็น DaVinci หรือ LumaFusion เพิ่มเติมนะครับสิ่งแรกที่ผมอยากจะพูดถึงนะครับก็คงต้องพูดถึงตัวผมเองนะครับที่เริ่มต้นเข้าวงการเป็นสาวก Apple ด้วยอุปกรณ์ชิ้นแรกนั่นก็คือ iPad mini 6 ตอนนั้นเนี่ยไม่ว่า Mac Studio นะครับหรือว่า MacBook ที่เคยรีวิวไปนะครับผม Apple Watch เนี่ยตอนนั้นไม่มีนะครับเครื่องแรกเปิดซิงนะครับและก็หลังจากนั้นผมก็ซื้ออย่างอื่นๆตามมาไม่หยุดเลยทีนี้เหตุผลในตอนนั้นที่ผมตัดสินใจซื้อ iPad mini 6 นะครับตอนนั้นผมมีมือถือของ Android อยู่แล้วโน้ตบุ๊กนะครับผมก็ยังมีอยู่ทีนี้ผมเลยคิดว่าอุปกรณ์อะไรบ้างนะที่จะตอบโจทย์เรานะครับที่อยู่ตรงกลางระหว่าง iPhone กับ iPad ขนาดใหญ่คนกลุ่มแรกที่ผมอยากจะสื่อสารนะครับเอาเป็นนักเรียนนักศึกษาหรือคนทำงานก่อนนะครับว่า iPad mini 6 เนี่ยเหมาะไหมนะครับต้องบอกว่าในราคา 19,000 หรือหมื่นปลายๆจนถึง 20,000 แล้วนะครับนะถ้ารวมปากกาด้วยประมาณ 25,000 เนี่ยผมมองว่าราคาเนี่ยไม่ได้แรงมากสามารถจับต้องได้นะครับนะผมในการวาดเขียนหรือว่าจดเนี่ยมันอาจจะสู้ iPad ขนาดใหญ่ไม่ได้เพราะอันนั้นมันกว้างกว่าแต่ผมมองว่ามันก็สามารถตอบโจทย์ตรงนั้นได้อยู่นะครับมันมีความสามารถในการทำตรงนั้นแถมปากกาเนี่ยยังเป็น Apple Pencil 2.0 นะครับที่สามารถชาร์จแบบแตะนะครับแม่เหล็กได้นะครับผมก็ง่ายมากนะครับแล้วแม่เหล็กเขาดูดแรงด้วยนะครับตรงนี้สะดวกมากนะครับเพียงแค่ราคาอาจจะแรงขึ้นมานิดนึงเนาะผมเชื่อว่าในเด็กมัธยมนะครับหรือเป็นนักศึกษาขึ้นมาเป็นวัยทำงานผมมองส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของโซเชียลหลักๆและที่เล่นเรื่องโซเชียลผมมองว่าขนาดฟอร์มแฟกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นการเข้า TikTok นะครับหรือการเข้าอะไรต่างๆเนี่ยมันเห็นได้ชัดมากขนาดมันโอเคเลยคือสะใจในส่วนของตัวน้ำหนักของมันน้ำหนักเบาก็คือสมมุติเพื่อนๆดูหนังรายการอะไรต่างๆเข้า YouTube เวลานอนดูบนที่นอนเราก็จะถืออย่างนี้ใช่ไหมถ้าเกิดคนที่เคยถือ iPad ขนาดปกติมาแล้วเนี่ยจะรู้เลยว่ามันหนักมากเพราะมันประมาณครึ่งกิโลใช่ไหมแต่ตัวนี้ประมาณ200 กรัมขนาดหน้าจอที่ 8.3 นิ้วด้วยกว้างมากผมนอนดูหนังได้จบเรื่องการพรีเซนต์งานตรงนี้ผมมองว่าการพรีเซนต์งานโอเคถ้าขึ้นจอแล้วก็ต่อโอเคตรงนี้ไม่ว่ากันมันก็ได้ทั้งตัวมินิและก็ตัวขนาดปกติแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการพรีเซนต์งานผ่านหน้าจอนี้เลยเนี่ยผมมองว่าสำหรับกลุ่มเล็กๆอาจจะ2 คนแล้วก็พรีเซนต์งานให้ลูกค้าดูอันนี้ยังโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดลูกค้าหลายคนขึ้นไปผมมองว่า iPad ขนาดปกติจะเหมาะกว่าการเล่นเกมตรงนี้ต้องบอกว่าดีมากนะครับนะปกติเนี่ยผมชอบเล่นพวก ROV นะครับอาจจะไม่ได้เล่น PUBG แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆไปดูช่องแบบพี่ตั้มยังนะครับก็จะเห็นว่าเขายกตัวอย่างนะครับเหมือนเล่น PUBG เนี่ยเราจะเห็นมุมมองที่กว้างขึ้น ROV เช่นเดียวกันที่ผมเล่นนะครับก็จะได้มุมมองที่กว้างขึ้นเหมือนสมมติใช่ไหมเราเล่นแบบตัวที่ต้องทำการยิงอยู่ตลอดนะครับเช่น Red นะครับจะต้องใช้สกิลแบบสุดขอบเนี่ยตรงนี้นะครับมันก็จะทำให้เราเห็นศัตรูง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็แรงด้วยนะครับต้องบอกว่า A15 Bionic เนี่ยผมไม่เคยเล่นแล้วมันกระตุกเลยชาร์จแบบทีนึงเนี่ยเล่นได้แบบเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงเลยต้องบอกงั้นแบบเล่นไม่หยุดเลยนะแล้วก็เปิดสุดด้วยนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเวลาเพื่อนๆนะครับอาจจะต้องเรียนออนไลน์การวิดีโอคอลเนี่ยมันจะเป็นรูปแบบ Ultra Wide นะครับผม Ultra Wide ก็คือเหมือนเป็นมุมกว้างมันเป็น Ultra Wide กล้องหน้าด้วยซึ่งสะดวกมากเพื่อนๆจะเอาอัดคลิปก็ได้เพราะผมเมื่อก่อนที่ผมจะซื้อกล้องผมอัดคลิปกับ iPad mini นะก็คือด้านหน้าเนี่ยกว้างมากนะครับตอนวิดีโอคอลก็คือเพื่อนเลื่อนไปซ้ายมันก็จะไปซ้ายเลื่อนไปขวามันก็จะไปขวานะครับมันจะดีเทคตามหน้าเพื่อนๆไปเลยตอนวิดีโอคอลซึ่งสะดวกมากหากนำไปใช้เรียนหรืออะไรแบบนี้สุดท้ายและได้ยินมาขนาดนี้ผมเชื่อเพื่อนๆคงจะตัดสินใจได้สำหรับกลุ่มตลาดพวกนักเรียนนักศึกษาวัยทำงานนะครับนะที่แบบแต่ละคนมีความต้องการแตกต่างกันมากๆสำหรับสายตัดต่อหรืออาจจะใช้งานหนักขึ้นมานะครับต้องบอกว่าก็สามารถใช้ Procreate ได้ด้วยนะครับนะ
ใช้เครื่องมือใช้ Procreate ได้ปกติเลยนะครับสำหรับสายวาดภาพนะครับหรือการแอนิเมชันนะครับก็ยังสามารถสะดวกอยู่นะครับและก็แรงด้วยต้องบอกว่า Procreate เนี่ยใช้ลื่นปื๊ดเลยเพราะช่วงหลังผมก็เริ่มวาดภาพแล้วก็ทำมาแอนิเมชันแบบห่างๆบ้างนะครับไม่ได้ลงลึกขนาดนั้นในส่วนของตัว Luma Fusion และ DaVinci นะครับการตัดต่อถ้าพูดถึง Luma ผมก็ใช้มาเป็นปีและเรนเดอร์ไวมากต้องบอกเรนเดอร์ 4K เนี่ยผมไม่เคยเรนเดอร์เกิน20นาทีเลยถ้าเป็นคลิปประมาณ10ถึง20นาทีนะความยาวคลิปสำหรับการใช้ตัว Luma Fusion นะครับผมถ้าเป็นตัว DaVinci นะครับ DaVinci เพิ่งมาได้ไม่กี่เดือนนะครับ DaVinci ผมลองทดลองดูแล้วนะครับในการที่จะนำมาตัดต่อ Playback เนี่ย Playback ไม่กระตุกเลยไม่ติดสามารถ Playback ได้ปกติอันนี้ไฟล์ 4K 10 บิตนะถ้าพูดถึงเรื่องของการเรนเดอร์ต้องบอกว่าสุดมากนะครับผมเพราะการเรนเดอร์ก็เร็วเหมือนกันแม้ว่าถ้าพูดถึงความเสถียรในเรนเดอร์ใน Luma กับ DaVinci อะไรเร็วกว่าของ Luma เร็วกว่าแล้วเพราะมันมีมานานแล้วแต่ DaVinci ตอนนี้ก็ยังถือว่าเร็วนะครับสำหรับการเรนเดอร์สมมติเพื่อนๆต้องไปต่างจังหวัดนะไม่สามารถที่จะนำ MacBook และก็เครื่องมืออื่นไปได้เนี่ยผมมอง iPad mini ก็ยังตอบโจทย์อยู่แล้วก็หน้าจอกว้างในการตัดต่อด้วยมากกว่าการใช้พวก iPhone นะครับหรือมือถือเครื่องเล็กๆในการตัดต่อนะครับและก็อาจจะไม่ใหญ่เทอะทะถึงขั้นที่จะพกพายากด้วยตรงนี้ผมมองว่าตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนของการ Import นะครับนะที่นำไฟล์เข้านะครับผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับสมมุติเสียบ SD ใช่ไหมก็ก่อนอื่นนะครับผมก็จะทำการเสียบเจ้าตัว SD Reader นะครับก็ไปก่อนแล้วมันสะดวกด้วยเพราะมันเป็น Type C มันต่อได้กับหลายอย่างทีนี้ก็นำตัว SD เนี่ยนะครับนำตัว SD เนี่ยมาเสียบนะครับที่ SD Reader เสียบเสร็จแค่นี้นะครับผมก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้แล้วนะครับก็คือตัดต่อผ่าน SD เลยนะครับยังคงสะดวกและก็เร็วด้วยนะครับแต่แนะนำว่านะครับให้ซื้อตัว SD Reader ตัวของแท้สักนิดนึงนะครับถ้าเกิดอ่านช้าเดี๋ยวมันอาจจะกระตุกไม่ได้กระตุกเพราะเครื่องนะกระตุกเพราะตัวโอนถ่ายข้อมูลนะครับในการ Playback ก็ไม่ได้มีปัญหานะครับเร็วมากดีมากนะครับนะแถมตัว DaVinci ก็ใช้ง่ายด้วยผมใช้ DaVinci เป็นหลักครับในระหว่างตัดต่อก็โอเคเลยนะครับอาจจะรู้สึกว่ามันเล็กไปสักนิดนึงถ้าเทียบกับตัดในคอมเพราะปกติผมตัดแต่ในคอมใช่ไหมเราไปเทียบกับคอมหรือ MacBook แรงๆไม่ได้หรอกนะครับแต่ว่าก็ยังถือว่าเร็วนะครับและก็สามารถทำงานเล็กๆแค่ตัดลง TikTok ตรงนั้นสบายเพื่อนๆนอกจากใช้ดูโซเชียลหรือใช้งานอะไรทั่วไปได้แล้วเนี่ยเพื่อนๆยังใช้สำหรับทำงานนะครับพวกสายกราฟิกต่อได้อีกด้วยผมมองว่าเฮ้ยนี่มัน19,000จริงเหรอนี่มันคือเครื่องเล็กๆจริงเหรอคุ้มมากนะเพราะฉะนั้นลองกลับไปคิดทบทวนดูว่ามันเหมาะสำหรับตัวเพื่อนๆเองหรือเปล่าในส่วนข้อเสียนะครับที่ผมใช้มา1ปีแล้วผมรู้สึกว่าเป็นข้อเสียแบบที่เด่นๆจริงเลยก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับที่อาจจะหมดเร็วไปนิดนึงแต่ถามว่าส่วนใหญ่แล้วที่หมดเร็วก็หมดเร็วเพราะผมจับมันมาเล่นบ่อยที่สุดนะครับก็ไม่ได้ถึงขั้นหมดเร็วเวอร์ขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นในส่วนของการนำมาตัดต่อตรงนี้อาจจะกินพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็ตัดจนจบได้เพราะว่าไม่ต้องถึงขั้นแบตหมดผมก็เสียบสายชาร์จแหละแล้วก็ตัดไปด้วยนะครับซึ่งบางครั้งผมก็ตัดต่อโดยต่อเข้าจอคอมนะครับนะแล้วก็ขึ้นหน้าคอมหรือขึ้นหน้าทีวีนะครับในการที่จะตัดต่อให้จอใหญ่ขึ้นตรงนี้ก็สะดวกนะครับนะผมก็แค่ทำการซิงค์เข้าไปกับหน้าจอนะครับนะก็สะดวกนะครับนะสามารถทำเป็นอุปกรณ์ตั้งโต๊ะได้เลยนะครับไม่แพ้ iPad ขนาดปกติหรือว่าไม่แพ้พวก MacBook หรือว่าเป็นน้องเล็กที่น่ากลัวมากนะครับลองนึกภาพว่าถ้าเกิดตัว iPad mini 7 ออกมาเนี่ยจะขนาดไหนแต่รู้สึกมีข่าวว่าจะออกปี 2024 นะเป็นปีหน้าโน้นเลยตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมลองไปสืบมาดูนะครับอาจจะไม่ได้ชัวร์ 100% ยังไงฝากเพื่อนๆลองไปตามต่อได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชอบนะครับแล้วก็หากอยากได้รีวิวอะไรอีกก็ขอผมเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้จากกันแค่นี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบาย